นนเชื้อเพลิงหน้านี้เป็นถนนพระราม4นะครับเลี้ยวซ้ายจะไปวิทยุสาราแดงเลี้ยวขวาก็ไปคลองเตยสมมติจะเลี้ยวซ้ายนะถนนพระราม4นะครับตรงนี้เขาเรียกบ่อนไก่ซ้ายมือก็จะเป็นเขตสาทรฝั่งขวาก็จะเป็นเขตปทุมวันบ่อนไก่
น้าแยกวิทยุถนนวิทยุซ้ายมือสวนลุมพินีแยกกาฬสินธุ์แล้วนี่ก็ขวามือก็จะเป็นสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับแล้วนี่สถานทูตเยอะนะครับถนนเส้นนี้ถนนวิทยุสถานทูตฟินแลนด์ก็มีสถานทูตกาตาร์ถนนสุขุมวิทครับBTS ชิดลมตรงนี้เป็นถนนเพลินจิตนี่ไม่ใช่สุขุมวิทแยกเกิดจิต
แยกเพชรบุรีวิทยุนะครับถนนเพชรบุรีถนนเพชรบุรีขาเข้านี่ก็ต้องบอกว่าสุดเท้านี่ก็รถติดเลยซ้ายมือถนนพิษลม